สวัสดีครับอธิวัตรกระถางปูนหรืออธิวัตรซีเมนต์พอตก็จะพามาทำกระถางที่ได้จากแบบพลาสติกเก้าอี้แล้วก็เก้าอี้ชนิดนี้ไม่ควรที่จะนำมาทำเนื่องจากพลาสติกจะมีซี่เยอะหรือไอตัวรองรับน้ำหนักพลาสติกกันแตกไม่เหมาะที่จะนำมาทำกระถางเพราะการถอดแบบออกยากก็ลองมาติดตามดูว่าการถอดแบบจะยากลักษณะไหนครั้งนี้ผมก็จะใช้ฟองน้ำในการนำมาแปะข้างที่เป็นช่องว่างสำหรับฟองน้ำชนิดนี้ก็จะมีการโค้งงอได้ดีเหมาะที่จะนำมาทำแทนโฟมเพราะโฟมมีโอกาสที่จะแตกหักเสียหายได้ง่ายเวลาเราทำฟองน้ำผมก็จะติดให้ครบทั้ง4มุมแล้วก็จะพันด้วยเทปใสให้รอบสำหรับฟองน้ำที่ได้มาก็คือเก็บมาจากเวลาเราสั่งของมาเขาก็จะแพ็ครองกันกระแทกเราก็จะเก็บไว้เผื่อได้ใช้อย่างมีประโยชน์ก็นำมาทำกระถางได้หลังจากการติดเทปใสเสร็จเราก็จะทำการทาน้ำมันให้ทั่วเพื่อป้องกันปูนซีเมนต์ติดกับแบบพลาสติกเมื่อทาน้ำมันเสร็จผมก็จะตรวจเช็คความแข็งแรงของฟองน้ำอีกทีหนึ่งปรากฏว่าความแข็งแรงก็ยังไม่พอจึงต้องพันเทปใสให้เสริมความแข็งแรงไปอีกรอบหนึ่งเวลาเราขึ้นปูนแล้วน้ำปูนหรือเนื้อปูนจะได้ไม่ไหลออกการขึ้นรูปก็จะได้ง่ายหลังจากนั้นก็จะใส่ทรายให้ท่วมตรงพลาสติกที่เป็นซี่รอยนูนขึ้นมาสำหรับครั้งนี้การใส่ทรายท่านใดถ้ามีพลาสติกแบบนี้ต้องให้ใส่ทรายถึงขอบให้พ้นตัวซี่พลาสติกเพื่อป้องกันปูนเข้าไปอัดแน่นแล้วก็การแกะจะได้ง่ายแล้วก็แบบพลาสติกครั้งนี้คือที่มีขนาดเล็กก็เลยไม่เหมาะที่จะขึ้นรูปให้ถึงขอบฟองน้ำเพราะจะทำให้กระถางเราเล็กเมื่อขึ้นทรายเสร็จเราก็จะฉีดน้ำให้ทรายมีการอัดแน่นของตัวทรายเพื่อป้องกันปูนไหลลงไปจากนั้นก็จะทำการร่อนปูนซีเมนต์เนื่องจากปูนซีเมนต์เราซื้อไว้เป็นเวลานานแล้วปูนก็จะมีการแข็งตัวเนื่องจากความชื้นของอากาศเราก็จะทำการร่อนเพื่อจะเอาผงปูนซีเมนต์ที่ละเอียดมาทำและการผสมปูนซีเมนต์ทรายผมก็จะผสมที่อัตราส่วน1:1เพื่อที่จะการขึ้นรูปแล้วก็ความแข็งแรงของตัวกระถางจะได้มีมากขึ้นการเติมน้ำก็ควรเติมทีละน้อยๆค่อยๆปั้นดูให้พอปั้นได้ในการขึ้นรูปเพราะไม่ใช่เป็นงานหล่อแบบสำหรับการทำขากระถางเราก็จะยัดปูนให้เต็มตรงแบบพลาสติกให้เสมอกับขอบทรายหรือล้นขอบทรายขึ้นมาและการขึ้นรูปเราก็ขึ้นบางๆพอให้มีเนื้อปูนติดกับพลาสติกที่เราจะทำการขึ้นรูปอีกครั้งหนึ่งก็คือปูนทรายโฟมเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนักของตัวกระถางได้และเป็นการลดมลภาวะทางขยะที่เรานำโฟมมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการทำกระถางครั้งนี้สำหรับการทำขากระถางผมก็จะเสริมด้วยลวดผูกเหล็กแล้วก็เพื่อให้ฐานกระถางมีความแข็งแรงสำหรับการผสมปูนก็จะใช้ปูนที่เราร่อนที่เป็นเม็ด
ในส่วนหนึ่งแล้วก็ปูนผงอีกส่วนหนึ่งนำมาผสมเพื่อจะทำฐานกระถางก็ในอัตราส่วน1:1ในการทำกระถางฐานครั้งนี้ก็ให้มีความเหลวสักเล็กน้อยเพื่อการปาดหน้าปูนจะได้ปาดง่ายๆแล้วก็อย่าให้เหลวมากเพราะจะทำให้การขึ้นรูปในชั้นต่อไปจะขึ้นลำบากเพราะปูนซีเมนต์มีน้ำและจะคายน้ำออกมาเยอะทำให้เราเสียเวลาต้องรอและการลงพื้นของปูนซีเมนต์เราก็ควรยกลวดขึ้นมาด้วยเพื่อให้ลวดลอยตัวเมื่อทำฐานเสร็จเราก็จะร่อนเอาผงปูนซีเมนต์มาโรยเพื่อที่จะให้ผงซีเมนต์ไปดูดเอาน้ำที่เราขึ้นรูปครั้งแรกให้มีการเซตตัวได้เร็วขึ้นจะได้ไม่เสียเวลาในการรอในการทำชั้นต่อไปเมื่อปูนซีเมนต์มีการเซตตัวดีเราก็จะมาแต่งขอบตามให้ได้ตามแบบขอบพลาสติกที่ปูนล้นออกมาเพื่อที่จะให้เป็นแนวของขอบให้ชัดเจนขอบปูนกับเพราะเราจะต้องขึ้นปูนซีเมนต์ทรายโฟมอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้แยกส่วนกันจะได้ไม่ปะปนกันเวลาถอดกระถางออกมาความสวยงามก็จะมีความเด่นชัดของขอบได้มากขึ้นในการผสมปูนซีเมนต์ทรายเราก็จะใช้อัตราส่วนปูน1 ส่วนทราย1 ส่วนแล้วก็โฟม3 ส่วนในครั้งนี้ก็จะใช้อยู่ที่ปูน2 ส่วนทราย2 ส่วนแล้วโฟม6 ส่วนก็เป็นปริมาณที่เพียงพอเกี่ยวกับการขึ้นรูปการผสมปูนก็ผสมทีละน้อยๆไม่พอเราค่อยเพิ่มปริมาณเอาเพราะผมทำทีละกระถางเวลาปูนเหลือเราก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นต่อได้ต้องทิ้งก็เป็นการสิ้นเปลืองสำหรับการขึ้นรูปเราก็จะบีบเนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟมให้แบนให้ความหนาอยู่ที่ประมาณ1 เซนเฉลี่ยโดยสายตาแล้วก็นำมาขึ้นรูปจะได้ขึ้นง่ายๆเพราะการขึ้นรูปเราจะไม่ขึ้นหนาเพราะว่าการปาดปูนซีเมนต์ทรายอีกครั้งหนึ่งก็คือจะให้ภายในมีความเรียบแล้วก็เนียนโดยที่จะปิดบังปูนซีเมนต์ทรายโฟมอีกรอบหนึ่งและการขึ้นรูปจะให้สะดวกก็คือพยายามขึ้นรูปให้ได้ให้เหลือขอบอยู่ที่ประมาณ1 เซนเพราะขอบเราจะขึ้นรูปด้วยปูนทรายอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงถ้าเราขึ้นปูนทรายโฟมหมดเวลาเราจับหรือกระแทกก็จะมีการแตกหักเสียหายของลวดลายได้เมื่อเราขึ้นรูปปูนทรายโฟมเสร็จเราก็จะเจาะรูไว้เลยเพราะปูนข้างล่างมีการเซ็ตตัวและมีการแห้งตัวแล้วการเจาะก็ยังง่ายอยู่ช่วงนี้หลังจากขึ้นรูปเสร็จเราก็จะปล่อยไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาทำการตรวจเช็คดูอีกรอบหนึ่งในการตรวจเช็คก็ไม่ยากเราก็ใช้นิ้วกดดูถ้าเนื้อปูนซีเมนต์มีการเซ็ตตัวดีก็การกดก็จะยุบตัวเล็กน้อยแล้วก็การแต่งส่วนไหนที่ไม่เต็มเราก็สามารถปาดเสริมให้ได้ให้เต็มหน้าสำหรับการทำงานกระถางที่เป็นแบบงานปูนปั้นก็จะมีข้อดีหลายอย่างที่ไม่เหมือนงานหล่อแบบเพราะว่างานหล่อแบบเราต้องหาแบบตรงกลางที่มีขนาดใกล้เคียงกันมาวางอีกรอบหนึ่งแล้วก็การกำหนดความหนาก็ทำยากเพราะต้องขึ้นอยู่กับแบบกลางสำหรับการปูนปั้นเราสามารถขึ้นได้แล้วกำหนดความหนาได้อาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อย
แต่การตกแต่งลวดลายก็จะมีลวดลายมากกว่างานหล่อสำหรับการขึ้นขอบเราก็จะผสมปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1มาทำการขึ้นขอบให้เต็มเสมอกับขอบพลาสติกแล้วก็ขอบฟองน้ำที่เราทำแบบไว้แล้วก็ใช้อุ้มมือรีดเพื่อขอบจะได้มีความโค้งมนแล้วก็มีความเนียนของเนื้อปูนในการรีดก็ไม่ยากเราก็ใช้อุ้มมือรีดเบาๆขอบก็จะออกมาสวยแล้วก็ปูนที่ล้นออกมาด้านในเราก็สามารถปาดลงไปให้เชื่อมต่อกับปูนซีเมนต์ทรายโฟมได้จะได้ง่ายสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมก็จะได้ตอบคำถามให้แล้วก็การแนะนำแบบพลาสติกที่จะนำมาทำก็จะมีหลายรูปแบบที่สามารถจะติดเทปใสได้แล้วก็แบบไม่สามารถติดเทปใสได้แล้วก็แบบไหนที่จะถอดแบบออกยากผมก็จะได้แนะนำให้ท่านไม่เกิดความผิดพลาดในการทำงานของท่านและการตกแต่งในช่วงนี้ก็จะตกแต่งง่ายส่วนไหนปูนซีเมนต์ไม่เต็มหรือมีรอยเว้าไม่เสมอกันเราก็จะนำปูนซีเมนต์ส่วนที่เหลือมาทำการฉาบให้ทั่วให้เสมอกันแล้วก็ปาดหน้าปูนให้เรียบเพื่อที่เวลากระถางแห้งก็จะได้ดูไม่มีความแตกต่างมากแล้วก็การใช้แปรงปัดก็จะปัดเอาเศษหินเศษทรายเศษโฟมที่ติดอยู่ออกไปเวลากระถางแห้งแล้วก็จะได้ไม่มีความนูนของตัวเม็ดทรายเม็ดโฟมให้เราเห็นเมื่อการตกแต่งเสร็จเราก็จะเช็ดทำความสะอาดด้วยฟองน้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้แห้ง1 วันเพื่อที่จะทำการถอดแบบหลังจากปูนซีเมนต์แห้ง1 วันเราก็จะมาทำการแกะแบบแล้วก็ในการถอดแบบครั้งนี้ก็จะใช้น้ำร้อนเป็นตัวหลักในการช่วยให้พลาสติกมีความนุ่มแต่น้ำร้อนครั้งนี้ก็ไม่ค่อยมีผลมากเท่าที่ควรเนื่องจากพลาสติกมีความแข็งแล้วก็เนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟมก็จะดูดซับความร้อนของน้ำร้อนทำให้น้ำไม่ค่อยร้อนมากเท่าที่ควรและการถอดแบบครั้งนี้ก็ใช้จำนวนน้ำร้อนหลายครั้งก็ยังไม่ออกผมก็จึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อื่นช่วยในการถอดแบบเราอาจจะไม่ตัดแบบพลาสติกแต่เราต้องเข้าใจในตัวแบบแล้วก็ตัวปูนที่จะเข้าไปยึดเกาะติดกับแบบที่เราจะสามารถแกะแบบออกมาได้โดยไม่ต้องตัดพลาสติกแต่การทำครั้งนี้ก็คืออยากจะให้เห็นว่าการใช้น้ำร้อนอย่างเดียวหลายครั้งก็ยังไม่สามารถที่จะถอดแบบออกมาได้ก็เนื่องจากปูนซีเมนต์มีความแห้งและปูนชนิดนี้ก็คือปูนปอร์ตแลนด์ก็จะมีความแข็งตัวมากในการทำก็จะไปอัดแน่นกับซี่พลาสติกที่ผมได้บอกไว้ครั้งแรกก็เลยทำให้ในการถอดแบบครั้งนี้ก็ยากแล้วก็การถอดแบบครั้งนี้ก็ใช้น้ำร้อนอยู่ที่4 ครั้งก็ยังไม่ออกผมก็เลยจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการที่จะนำแบบพลาสติกออกโดยแบบพลาสติกเราก็จะใช้งานได้อีกส่วนสำหรับท่านใดที่ทำการต้มน้ำร้อนไม่ต้องถึง3 ครั้ง2 ครั้งก็เพียงพอเราก็จะรู้แล้วว่าแบบไม่ออก
เราก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยก็คือค้อนในการเคาะแบบให้ลงไปในการใช้ค้อนก็ใช้เวลานานแต่การตีก็พยายามระวังอย่าให้ค้อนไปโดนขอบปูนมากแล้วก็อย่าแรงมากกับแบบพลาสติกจะแตกเสียหายได้การที่จะนำกลับไปใช้งานก็จะใช้ไม่ได้ก็จะเสียแบบพลาสติกเราก็สามารถที่จะถอดแบบที่ออกมาได้โดยการสกัดปูนที่นูนล้นออกมายึดติดกับปีกพลาสติกที่ซี่ที่เขาทำไว้เพื่อรองรับการนั่งไม่ให้แบบพลาสติกแตกง่ายแล้วก็การตอกครั้งนี้ผมก็ทำการตอกลงเราต้องวิเคราะห์ว่าการที่จะแบบพลาสติกจะออกได้ง่ายก็คือการกระแทกให้ลงข้างล่างเนื่องจากมีซี่ของพลาสติกเยอะสำหรับการตอกครั้งนี้ก็แบบก็มีการขยับตัวแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้ง่ายก็เลยต้องใช้น้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งคือครั้งที่4ในการตอกแล้วก็อัดหลังจากนั้นเราก็ทำการงัดแบบพลาสติกขึ้นมาก็หลุดออกมาได้โดยลำบากสักเล็กน้อยเนื่องจากพลาสติกแล้วก็ปูนซีเมนต์มีการอัดตัวกันแน่นก็สามารถที่จะทำการถอดออกมาได้ผมก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วก็สรรหาเทคนิคต่างๆมาให้ท่านเพื่อที่ท่านจะทำงานได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็การถอดแบบครั้งนี้ก็จะมีปูนแตกเสียหายเล็กน้อยเนื่องจากแบบพลาสติกแล้วก็ปูนมีการอัดแน่นแล้วก็การตกแต่งเราก็จะใช้กระดาษทรายในการแต่งขอบแต่ทางที่ดีท่านควรใช้กระดาษทรายใหม่นำมาขัดหรือตกแต่งปากขอบกระถางเพราะเนื้อปูนมีความแข็งมากสำหรับการขูดเอาหน้าโฟมผมก็จะใช้แปรงลวดในการขูดหน้าโฟมแล้วก็จะใช้แก๊สเป่าเพื่อที่จะให้โฟมยุบตัวและให้ปูนซีเมนต์เป็นหลุมสำหรับท่านใดไม่มีแก๊สก็สามารถใช้น้ำมันเบนซินหรือสีที่เป็นแบบทินเนอร์นำมาทาโฟมก็จะทำการยุบตัวหลุมของลวดลายก็จะให้ท่านเห็นชัดเจนเมื่อทำการเป่าลวดลายเสร็จเราก็จะลงสีเคลือบเลยเนื่องจากอย่าปล่อยให้ปูนซีเมนต์แห้งมากถ้าปูนซีเมนต์แห้งมากการลงสีเคลือบเงาจะไม่สวยเพราะว่าเนื้อปูนซีเมนต์จะมีความขาวแล้วก็จะไม่ดูดซึมตัวสีเคลือบมากนักก็เลยความเด่นของตัวสีกระถางของตัวปูนก็จะไม่มีความเด่นมากทำให้ดูไม่ค่อยสวยงามสำหรับสีเคลือบผมก็จะใช้สีที่เคลือบปูนใหม่หรือเคลือบหินกาบหินโชว์ต่างๆของ TOA ในการเคลือบเงาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วก็สรรหาเทคนิคต่างๆมาให้ท่านได้รับรู้แล้วก็การทำของท่านจะได้สะดวกและง่ายขึ้นลดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นกับท่านสำหรับผมก็ทำเป็นแนวทางให้ท่านดูสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ